มันก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนที่เราอายุ4 ขวบแล้วตอนที่เราเริ่มชอบขีดเขียนเทียบไปตอน10-20 ปีก่อนเนาะมันถ้าจะบอกว่าเป็นศิลปินอย่างเงี้ยพ่อแม่ใครเขาก็คงเป็นห่วงอะมันรู้สึกเหมือนเป็นโชคและเป็นความบังเอิญผสมไปด้วยจุดเริ่มต้นมันก็มาจากอะไรที่มันค่อนข้างแบบแรนดอมนิดนึงอันนี้มันเป็นงานสไตล์ตัวเองเลยเพราะว่าถ้าพูดตรงๆคือทางทีมคือให้ผมเอ็กซ์เพรสความเป็นตัวเองแต่ในขณะเดียวกันผมก็ต้องตีความด้วยการขี่ก็คือเป็นมอไซค์เนาะเป็นเวสป้าแล้วก็ Ride Your Color ก็คือเหมือนเป็นการแบบขี่ไปสู่สีสันเลยครับผมสิ่งที่ผมแคร์ที่สุดคือผมอยากเอางานตรงนี้ไปสู่สาธารณะมากขึ้นและอยากให้คนเห็นว่ากูทำได้สวัสดีครับผมชื่อณัชพล ตุเสงี่ยมนะครับชื่อเล่นชื่อนัทนามปากกาชื่อว่าตุTUอัสเจรี2 ตัวเพื่อ ให้มันมีเสียงแบบดังแล้วมันเข้ากับบุคลิกตัวเองด้วยอะไรครับผมในฐานะของอาร์ติสต์นะฮะแล้วก็เป็นสตรีทอาร์ติสต์วิชวลอาร์ติสต์ทำงานแนวค่อนข้างหลายแนวเลยนะในหลายมีเดียและแพลตฟอร์มต่างๆแต่ขอแค่เอ็กซ์เพรสความเป็นคาแรคเตอร์ของตัวเองแล้วก็สไตล์ของตัวเองที่มีความเป็น based on street art แล้วก็มีความเป็น psychedelic การใช้สีที่มันแบบวิวิดอะครับเร็วๆสีที่มันสดๆจัดๆมากลายเส้นที่มีลวดลายเยอะบางทีก็โดน define ว่าเป็น pop psychedelic art ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นสไตล์งานของผมครับผมถ้าเริ่มต้นเลยมาจากเป็นสเปิร์มก็เรายังหาตัวตนตัวเองไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าผมคงมีไฟในการแบบทะเยอทะยานนะเราถึงเกิดขึ้นมาได้ผมเลยรู้สึกว่าเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะสู้ชีวิตในความที่ว่าเราอยากจะทำความฝันของเราให้เป็นจริงซึ่งความฝันของผมเนี่ยที่อยากจะเป็นนักวาดรูปอ่ะมันก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนที่เราอายุ4 ขวบแล้วตอนที่เราเริ่มชอบขีดเขียนแล้วเหมือนแบบพ่อแม่ก็ค่อนข้างซัพพอร์ตแล้วก็ขีดเขียนเล่นๆบนกำแพงคลินิกที่บ้านแล้วมันก็เหมือนแบบเขาก็ไม่ได้ลบทิ้งด้วยตอนเราอายุเยอะขึ้นเงี้ยเขาคงเห็นอะไรในตัวเราในฐานะที่ว่าเราอยากจะวาดรูปหากินเพราะว่ายุคสมัยนั้นมันคงยากมากๆเทียบไปตอน10-20 ปีก่อนเนาะมันถ้าจะบอกว่าเป็นศิลปินอย่างเงี้ยพ่อแม่ใครเขาก็คงเป็นห่วงอ่ะจะหากินได้ไหมอะไรเงี้ยไม่อยากให้แบบทำหรืออคติกับมันแต่เขาแค่เป็นห่วงว่าเราจะดูแลตัวเองได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ค่อนข้างพิสูจน์ตัวเองให้ครอบครัวเราเห็นมาตลอดนะตั้งแต่โดยเฉพาะช่วงเวลาประถมป.4 ป.5 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดคือเราก็เริ่มวาดรูปเรื่อยๆตั้งแต่ตอนนั้นแหละตอน 4-5 ขวบแต่เริ่มจริงจังจริงๆก็คือตอนเริ่มประกวดระดับจังหวัดถ้าจำไม่ผิดก็ประกวดแข่งที่โรงเรียนสตรีสมุทรปราการแต่ผมเรียนอีกโรงเรียนนึงแล้วเราก็เป็นตัวแทนในฐานะแบบเด็กว่าสายศิลปะไปแข่งงานปั้นถ้าจำไม่ผิดปั้นเป็นคอนเซปต์แบบงานประจำจังหวัดอะไรเงี้ยแบบปั้นตามคำขวัญของจังหวัดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดแล้วเราได้ชนะได้ที่2ได้เงินรางวัลพอเราได้เงินรางวัลแต่การที่เราประกวดแต่การปั้นงานศิลปะของตัวเองมันเหมือนเป็นเราก็เริ่มฉุดใจคิดตัวเองว่าเฮ้ยหรือว่าสิ่งนี้มันเป็นเส้นทางมันบ่งบอกอะไรบางอย่างว่ามันอาจจะเวิร์กก็ได้เราก็พยายามมันไม่ใช่แค่พิสูจน์ให้ครอบครัวผมเห็นว่าผมสามารถทำได้ในฐานะศิลปินแต่ว่าเราก็พิสูจน์ตัวเองด้วยว่าเราจะเดินบนเส้นทางนี้ได้จริงๆนะอะไรเงี้ยแต่มันก็มีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างอย่างเช่นความรู้สึกที่ว่าเราไม่รู้เราจะหากินจากการวาดรูปได้ไหมซึ่งผมเรียนมัณฑนศิลป์สาขานิเทศศิลป์หรือ Visual Communication Design มหาลัยศิลปากรสิ่งนี้มันจะมาเชฟความเป็นตัวตนของผมในฐานะศิลปินมากขึ้นเพราะว่าโอเคเราได้เริ่มเรียนตรงสายแล้วแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้ว่าพอมันเป็นสายงานเนี้ยพอจบไปแล้วมันอาจจะไปสุดที่แค่กราฟิกดีไซน์หรือนักวาดภาพประกอบอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยสิ่งที่เราถือไว้อย่างแบบแก่งกล้าที่สุดก็คือตัวตนความเป็นตัวเองการที่เราชอบความเป็นเด็กความเป็นบอยความที่เราเริ่มสร้างคาแรคเตอร์ใหม่ขึ้นมาตั้งแต่ตอนอยู่มหาลัยที่ชื่อว่าบอยออนไฟย่าตอนนั้นก็สร้างเฟสแรกของมันขึ้นมาแล้วเราก็เหมือนแบบเริ่มคุกคีกับตัวมันมากขึ้นตัวละครตัวนี้มากขึ้นจนถึงขั้นที่เราก็เอาตัวเนี้ยไปทำเป็นเพนติ้งไปอยู่ในโปรดักต์ต่างๆจนทำให้มันมีชื่อมาถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยมันคงเป็นเจอร์นี่ที่เราเลือกแล้วล่ะไม่ใช่เป็นแค่แบบดีไซเนอร์เฉยๆหรือเป็นอิลลัสเตเตอร์เฉยๆแต่เราอยากจะเป็นอาร์ติสจริงๆที่เราทำงานของตัวเองก็อย่างที่เรามีโปรเจกต์คอลแลบตอนนี้ก็คือนี่ครับเวสป้าสาขาอยุธยานะครับก็ขอบคุณทางทีมที่ให้เกียรติได้ผมได้ทำโปรเจกต์นี้เป็นรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยเราเป็นคนที่ชอบความเป็นเด็กมากเราอินกับเรื่องของวัยเด็กแบบประมาณว่าแบบไม่ว่าเราจะเติบโตไปยังไง
วัยเด็กก็เป็นวัยที่สำคัญเพราะว่ามันมี pureness มันมีความบริสุทธิ์มันมีความ innocent มีความไร้เดียงสาแล้วก็มีความ cheerful แบบความสนุกสนานนะ joyful กับโลกใบนี้ไม่ว่าสังคมมันจะเทาขนาดไหนหรือมันจะโหดร้ายกับเราขนาดไหนแต่ว่าตราบใดที่เรายังมีจิตวิญญาณของความเป็นเด็กแล้วเรายังไม่ถูกสังคมกลืนกินอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นจิตวิญญาณที่สวยงามสำหรับผมนะที่เรากลับไปนึกขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ารู้สึกมีคุณค่ากับชีวิตของผมอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเราก็เลยตีความขึ้นมาเป็นคาแรคเตอร์บอยออนไฟร์นี่แหละที่เป็นหนุ่มตาไฟตามดีไซน์ของผมเลยแล้วก็มีหัวไฟเหมือนเป็นความรู้สึกแบบไฟในหัวมันพุ่งพ่านแล้วก็ตาที่มันแบบมันเหมือนแบบมันมาจากการที่แบบเพื่อนผมก็เคยแซวผมด้วยในสมัยมหาลัยแบบว่าตุ๊เป็นคนแบบอินกับการทำงานมาก energetic มากเหมือนมีตาไฟตลอดเวลาอะไรเงี้ยมาพ่วงกับการสร้าง development character ตัวนี้ขึ้นมาเป็นบอยออนไฟร์จนถึงทุกวันนี้ครับผมเราก็สร้างคาแรคเตอร์บนสติกเกอร์ไลน์นะทำแบบหากินเองอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็น่าจะเป็น MRT เลยที่ทำให้ big exposure ที่สุดเลยเนาะเพราะว่ามันเป็น public space ที่ค่อนข้างใหญ่มากระดับแบบเขาเรียกอะไรรัฐวิสาหกิจเนาะแล้วก็แบบมีพื้นที่ที่กว้างมากๆแล้วก็มีพื้นที่ที่ทำให้เรา express คาแรคเตอร์ของตัวเองได้เต็มที่แล้วก็เป็นคอลแลบจริงๆ 100% เลยที่แบบมันไม่ได้เป็นแบบงานดีไซน์ที่แบบเขาขอบีฟอะไรเพิ่มเติมคือตุ๊คุณใส่ความเป็นคุณไปเลยเราแค่จะโปรโมทคุณให้เต็มที่อะไรเงี้ยเราก็ทำให้คาแรคเตอร์บอยออนไฟร์กับตุ๊เนี่ยก็เป็นที่รู้จักจนถึงทุกวันนี้ครับผมมันรู้สึกเหมือนเป็นโชคและเป็นความบังเอิญผสมไปด้วยจุดเริ่มต้นมันก็มาจากอะไรที่มันค่อนข้างแบบแรนดอมนิดนึงตรงที่ว่าเจ้าของสตอร์เนี่ยเขามาคอลเลกงานผมมาสะสมผลงานผมที่ MRT เนี่ยแหละที่ MRT เลยเขาซื้อผลงานของผมไปชิ้นหนึ่งก็เป็นคาแรคเตอร์บอยออนไฟร์แบบยืนตั้งงานเลยแต่เป็นอาร์ตปริ้นท์อะไรเงี้ยจากนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรก็คือเขาสะสมงานผมเฉยๆแต่ด้วยความที่ว่าเขาก็เริ่มมาติดตามใน IG ของผมอะไรเงี้ยติดตามสตอรี่ของผมแล้วเขาก็ไปเห็นเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนมั้งที่ผมไปคุยดีลกับแกลเลอรี่ที่หนึ่งแถวๆออนนุชแล้วแกลเลอรี่เนี้ยเขามีคอลแลบกับเวสป้ามาก่อนเป็นเวสป้าไทยแลนด์แล้วระหว่างที่ผมรอเขาถ่ายรูปอาร์ตเวิร์คของผมในแกลเลอรี่เสร็จเนี่ยผมก็เดินเต้นเล่นๆเต้นถ่ายคอนเทนต์เล่นๆถ้าใครไปตามสตอรี่หรือ IG หรือไลฟ์สไตล์ของผมก็จะเห็นว่าผมเป็นคนชอบเต้นบีบอยมากๆผมจะชอบโชว์ไลฟ์สไตล์ที่มีความเป็นฮิปฮอปคัลเจอร์อะไรเงี้ยนอกจากแค่วาดงานสตรีทแต่ว่าตัวตนเราก็เป็นฮิปฮอปจริงๆเราก็ชอบเต้นฮิปฮอปเราชอบเพลงฮิปฮอปจริงๆแล้วเราก็ซ้อมเต้นเล่นๆในแกลเลอรี่เว้ยแล้วข้างหลังแบ็คกราวด์มันดันเป็นมอไซค์เวสป้าตั้งงานอยู่พร้อมกับงานศิลปะต่างๆแล้วเขาก็ไปเห็นแล้วเขาก็ได้แบบติดต่อมาว่าสนใจอยากจะทำคอลแลบร่วมกันไหมครับอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่แค่คัสตอมอย่างเดียวแต่ว่ามันจะเป็นโปรเจกต์ที่จะต่อยอดไปได้ไกลกว่านี้อะไรเงี้ยผมเห็น potential ว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำด้วยนอกจากนั้นเราสนุกด้วยปกติเวลาผมคิดไอเดียงานผมจะมาจากการหาคีย์เวิร์ดหนึ่งก่อนเหมือนหาสโลแกนของคอนเซปต์ซึ่งผมคิดคำนี้ขึ้นมาได้ก็คือคำว่า write your color ก็ถ้าแปลตรงก็คือขี่สีสันของคุณอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการขี่เล่นกับคำขี่การขี่ก็คือเป็นมอไซค์เนาะเป็นเวสป้าแล้วก็ ride your color ก็คือเหมือนเป็นการแบบขี่ไปสู่สีสันเลยครับผมใช่ก็เหมือนแบบการเดินทางของผมและเวสป้าด้วยแล้วก็ตัวแบรนดิ้งของที่เป็นผลิตภัณฑ์รถพาหนะด้วยเนี่ยมันก็คือการเดินทางนะเราเดินทางไปเจออุปสรรคต่างๆเพื่อที่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องการไปหาเป้าหมายของเราอยากจะไปหาคนนี้เราจะไปหาคนที่คุณรักเราอยากจะเดินทางไปหาสถานที่ที่เรารู้สึกว่าระหว่างความสนุกมันอยู่ระหว่างทางแม้ว่าตอนจบเราได้เจอสถานที่ที่เราอยากจะไปเจอเราอยากไปหาที่ที่เราอยากไปเจอใช่ไหมเราจะรู้สึกดีใช่ไหมแต่ระหว่างทางที่เราได้ขับมันไปเดินทางมันไปมันก็เหมือนระหว่างทางของผมเองที่ผมได้ขับขี่สีของผมแบบได้สรรสร้างได้แบบ riding my color นะครับไปเรื่อยๆจนถึงจุดหมายของชิ้นนี้ของงานชิ้นนี้ของคอลแลบชิ้นนี้อะไรเงี้ยมันก็คือการขับขี่หรือการเดินทางร่วมกันระหว่างตุ๊แล้วก็เวสป้าอยุธยาที่เราเริ่มทำโปรเจกต์นี้ด้วยการเป็นศิลปินเป็นอาร์ติสต์คนแรกเนาะผมเลยคิดไอเดียนี้ขึ้นมาแล้วก็กั่นกรองมาเป็นคอนเซปต์หลักว่า write your color ครับผมความท้าทายก็คือเราจะทำยังไงให้มันตอบโจทย์กับลูกค้าด้วยนะคือผมมองว่าโอเคไม่ว่าจะเป็นคอลแลบในฐานะศิลปินเราไม่ใช่ดีไซเนอร์นะที่ว่าเราทำงานตามสั่งอันนี้มันเป็นงานสไตล์ตัวเองเลยเพราะว่าถ้าพูดตรงๆคือทางทีมคือให้ผมเอ็กซ์เพรสความเป็นตัวเองแต่ในขณะเดียวกันผมก็ต้องตีความด้วยการวางดีไซน์ของผมก็จะอิงกับการใช้งานเชฟฟอร์มของรถมอไซค์ของกับหน้ารถเบาะนั่งอะไรเงี้ยด้านข้างเราจะเวิร์กออนกับลายเส้นผมมองว่าเชฟฟอร์มของโปรดักต์เนี่ยพวกเนี้ยมันมีเชฟฟอร์มของมันมีลายเส้นของมันเราแค่วิ่งไปตามลายเส้นและเบสออนสไตล์ของเราอะไรเงี้ยผมอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างท้าทายสุดผมมองว่าการที่เวสป้าอยุธยาเนี่ยได้ให้โอกาสกับผมหรือในอนาคตกับศิลปินท่านอื่นผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
โดยเฉพาะในฐานะโอเคในฐานะนักธุรกิจด้วยผมก็มองในมุมของคนที่มาคอลแลบกับผมด้วยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันกำลังมาเป็นกระแสเป็นเทรนด์เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่วินวินระหว่างกันอย่างศิลปินก็ได้ exposure เพราะว่าอย่างผมอะสิ่งที่ผมแคร์มากที่สุดอะมันก็คือเรื่องของการที่คนได้เห็นความเป็นเราได้มีช่องทางในการ express มันก็เหมือนโปรเจกต์ MRT หรือโปรเจกต์Comic Con ที่ผมกำลังจะมีหรืออะไรเงี้ยคือโปรเจกต์ต่างๆสิ่งที่ผมแคร์ที่สุดคือผมอยากเอางานตรงนี้ไปสู่สาธารณะมากขึ้นและอยากให้คนเห็นว่ากูทำได้แล้วมันต้องมีคนชอบงานเราก็ค่อนข้างชอบกับการที่เวสป้าอยุธยาจะพาเดเรคชั่นของโปรเจกต์นี้ไปในทางการกุศลนะเพราะว่ามันก็ดีกับเราด้วยแล้วก็ดีกับคนที่ได้รับด้วยใช่แล้วก็ไม่รู้มันจะต่อยอดอะไรแต่ว่าผมก็ตื่นเต้นที่จะเห็นมันเกิดขึ้นครับผมโอเคครับผมตุ๊นะครับณัชพล ตุ๊เสงี่ยมก็สามารถติดตามผลงานของผมที่เป็นงานสไตล์สตรีทอาร์ตวิชวลแล้วก็โมชั่นต่างๆนานาแม้ว่าจะเป็นคัสตอมไมเซชันหรืองานฟิสิคอลเพนติ้งทั้งหมดเลยหลายสไตล์เป็นสไตล์ของตุ๊เลยเนี่ยได้ที่ Facebook Page Illustrate นะครับ ILLUSTRATU ครับผมแล้วก็ Instagram Page นะครับตุ๊underscore illustrate เขียนเหมือนกันเลย tu แล้วก็ underscore แล้วก็ตามด้วย illustrate ครับผมหรือจะเป็นเว็บไซต์ของผมเลยเว็บไซต์ official เลยก็คือ www.boyonfire.com นะครับซึ่งในเว็บไซต์ผมก็จะมีเป็น art collective ที่สามารถเข้าไปดู artwork ของผมที่ available สำหรับในการสะสมได้ครับผมก็เข้าไปติดตามดูผลงานของผมได้ครับแล้วเจอกันครับทุกคน Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.